วัสดีเพื่อนนายหารนายสิบและน้องๆพลทหารนะครับที่รักทุกนายนะครับผู้พันก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ได้มาเป็นประธานในพิธีส่งกำลังพลไปปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามป้องกันชายแดนนะครับในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่112ในปีงบประมาณ68ที่จะใกล้ถึงนี้นะครับที่พวกเราจะต้องไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ของอำเภอตาพระยาและอำเภอโคกสูงของจังหวัดสระแก้วนะครับในท้ายที่สุดนี้นะครับผู้พันก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับที่พวกเราเคารพนับถือและบูชาพระบารมีแผ่ไพศาลขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระบารมีของหลวงพ่อพระพุทธโสธรพระศรีอุทัยธรรมโมภาสได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้กำลังพลที่เข้าร่วมพิธีทุกนายไม่ว่าจะเป็นนายหารนายสิบน้องๆพลทหารและที่สำคัญกำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนามป้องกันชายแดนของกองพันให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงสวัสดีทุกคน